อีโอริโอคิดว่าผิดคือดิฉันไม่แน่ใจว่าภาษาอิตาเลียนออกเสียงว่ายังไงอากริโออีโอริโอประมาณนั้นแปลกันง่ายๆก็คือเป็นสปาเกตตี้ในน้ำมันแล้วน้ำมันมะกอกแล้วก็กระเทียมค่ะแล้วก็จะมีพริกนิดหน่อยเนาะเป็นสปาเกตตี้ที่เรียกว่าเป็นเมนูค่อนข้างที่จะแบบคลาสสิกเนาะแล้วก็คนชอบทานวิธีการทำค่ะเริ่มต้นที่เราจะฝานกระเทียมเป็นแผ่นบางๆค่ะเยอะหน่อยเอากระเทียมใส่ลงไปในน้ำมันมะกอกเยอะหน่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นซอสน้ำมันมะกอกเนาะซึ่งเราจะใส่เลยโดยที่ยังไม่ตั้งไฟนะแล้วก็ผัดในน้ำมันมะกอกให้กระเทียมค่อยๆเหลืองกรอบขึ้นมาค่ะเป็นเส้นสปาเกตตี้โดยทั่วไปแต่ถ้าใครชอบเส้นอื่น Angel Hair อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันพริกป่นอิตาเลียนอันเนี้ยเนาะต้องระวังเพราะว่าต้องบอกเลยว่ามันไหม้ง่ายมากแล้วพอมันมีกลิ่นไหม้แล้วเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้จ๋าชอบที่จะใส่มะนาวเหลืองกับพาร์เมซานชีสแล้วก็พาร์สลีย์สับไปตอนท้ายนิดนึงเพื่อเพิ่มกลิ่นรสนะคะขอชื่อเมนูนี้ค่ะสปาเกตตี้เอกมันไม่ใช่ใช่สปาเกตตี้อากิโอโอริโอโอเคมาอันนี้เป็นเมนูประจำบ้านเราชอบมากไม่ต้องชิมหรอกยังไงก็อร่อยก็จะเวอร์ป่ะยอดหอมอร่อยเหมือนเดิมครับคือเวลาคิดอะไรไม่ออกอะเมนูเนี้ยจะทำให้พี่เปิ้ลหุบปากได้น้องพี่พูดมากใช่ไหมอร่อยอ่ะกระเทียมอร่อยมาก